สิ่งที่คุณกำลังจะได้ยินนี้ไม่ใช่นิทาน มีโครงสร้างบางอย่างฝังอยู่ใต้ดินบนเทือกเขาในตุรกี มันยาว 157 เมตร มี 3 ชั้น มีห้องและทางเดินภายใน และดินรอบๆมันมีสารอินทรีย์มากกว่าพื้นที่โดยรอบถึง 3 เท่า นักวิทยาศาสตร์กำลังบอกว่านี่อาจเป็นซากของเรือโนอาห์จริงๆ แต่รอก่อน ถ้ามันจริง แล้วทำไมโลกทั้งใบถึงยังไม่รู้จัก และถ้ามันไม่จริง แล้วมันคืออะไร วันนี้เราจะไปหาคำตอบด้วยกันครับ ย้อนกลับไปเมื่อ 4,500 ปีก่อน ในบันทึกโบราณที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยค้นพบ มีเรื่องราวชิ้นหนึ่งที่ปรากฏซ้ำๆกันในทุกวัฒนธรรม ทุกภาษา ทุกมุมโลก เรื่องราวของน้ำท่วมโลก ชาวเมโสโปเตเมียบันทึกไว้บนแผ่นดินเหนียวเมื่อกว่า 4,000 ปีก่อน ในมหากาพย์กิลกาเมช ซึ่งเป็นวรรณกรรมที่เก่าแก่ที่สุดในโลก มีตัวละครชื่ออุทนาปิชติมถูกเทพเจ้าสั่งให้สร้างเรือขนาดใหญ่บรรทุกสัตว์ทุกชนิดแล้วรอดพ้นจากน้ำท่วมครั้งใหญ่ ชาวฮินดูมีตำนานมนูที่ถูกปลาทองพยากรณ์ถึงภัยน้ำท่วมแล้วสร้างเรือรอดชีวิตมาได้ ชาวพื้นเมืองใน阿拉斯กามีเรื่องเล่าถึงน้ำท่วมใหญ่และชายคนหนึ่งที่รอดมาด้วยเรือและในพระคัมภีร์ไบเบิลมีโนอาห์นักวิชาการพบว่ามีมากกว่า 200 วัฒนธรรมทั่วโลกที่มีตำนานน้ำท่วมในรูปแบบเดียวกันวัฒนธรรมเหล่านี้ไม่เคยรู้จักกันไม่เคยติดต่อกันแต่กลับจำเรื่องเดียวกันได้ความน่าจะเป็นที่สิ่งนี้จะเป็นแค่เรื่องบังเอิญแทบเป็นศูนย์ทีนี้มาดูกันว่าเรือโนอาห์ตามพระคัมภีร์นั้นมันใหญ่แค่ไหนพระคัมภีร์ระบุขนาดไว้ชัดเจนยาว300 ศอกกว้าง50 ศอกสูง30 ศอกแปลงเป็นหน่วยปัจจุบันได้ประมาณยาว137 เมตรกว้าง23 เมตรสูง14 เมตรมี3 ชั้นลองนึกภาพตึก4 ชั้นที่ยาวกว่าสนามฟุตบอลนั่นแหละคือเรือโนอาห์ในปี 2014 ทีมนักฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยเลสเตอร์ในอังกฤษตัดสินใจทดสอบจริงๆว่าถ้าสร้างเรือตามขนาดนี้มันจะลอยน้ำได้ไหมผลที่ออกมาทำให้หลายคนต้องนิ่งงันมันลอยได้และสัดส่วนที่ระบุในพระคัมภีร์ยังเป็นสัดส่วนที่เสถียรที่สุดสำหรับการลอยในน้ำเปิดอีกด้วยราวกับว่าใครบางคนที่ออกแบบมันรู้จักวิศวกรรมเรือดีมากๆแล้วสัตว์ทั้งหมดจะจุได้ไหมนี่คือคำถามที่คนมักหยิบมาโจมตีมากที่สุดแต่นักวิทยาศาสตร์อธิบายว่าโนอาห์ไม่จำเป็นต้องเอาสัตว์ทุกสปีชีส์ขึ้นไปเพราะสัตว์ในตระกูลเดียวกันมีบรรพบุรุษร่วมกันได้สุนัขหมาป่าและหมาจิ้งจอกล้วนมาจากบรรพบุรุษเดียวกันโนอาห์อาจต้องเอาเพียงคู่เดียวของแต่ละตระกูลการประมาณการบอกว่าต้องบรรทุกสัตว์ราว 6,000 ถึง 16,000 ชนิดซึ่งใช้พื้นที่ไม่ถึงครึ่งของเรือในทางทฤษฎีมันทำได้แต่ทฤษฎีไม่ใช่หลักฐานคำถามจริงๆคือมีซากของเรือลำนี้หลงเหลืออยู่ไหมปี 1959 กัปตันอิลฮานดูรูพินาแห่งกองทัพตุรกีกำลังถ่ายภาพทางอากาศในพื้นที่ใกล้ภูเขาอาราราตทางตะวันออกของตุรกีใกล้ชายแดนอิหร่านแล้วเขาก็เห็นมันรูปทรงที่ดูเหมือนเรือขนาดใหญ่มากฝังอยู่ในพื้นดินบนระดับความสูงเกือบ 2,000 เมตรห่างจากยอดเขาอาราราตเพียง 29 กิโลเมตรซึ่งพระคัมภีร์บอกว่านั่นคือที่เรือโนอาห์จอดลงหลังน้ำท่วมโลกโครงสร้างนี้ยาว 157 เมตรเกือบเท่ากับที่พระคัมภีร์ระบุทุกประการสิ่งที่ค้นพบนี้รู้จักกันในชื่อจุดดูรูพินาในช่วงทศวรรษ 1970 ถึง 1990 นักวิจัยชื่อรอนไวแอตเดินทางไปสำรวจซ้ำแล้วซ้ำเล่าเขาอ้างว่าพบซากไม้ซากโลหะและโครงสร้างภายในที่บ่งบอกว่ามันคือเรือแต่ชุมชนวิทยาศาสตร์ไม่ยอมรับผลของเขาเพราะขาดการพิสูจน์ที่เป็นระบบเรื่องนี้จึงถูกทิ้งไว้เป็นเวลานานหลายสิบปีจนกระทั่งปี 2019 ทีมนักวิจัยอเมริกันและตุรกีนำเทคโนโลยีใหม่เข้ามานั่นคือ GPR หรือ Ground Penetrating Radar เรดาร์ที่ยิงคลื่นลงไปใต้ดินแล้วสร้างภาพโครงสร้างที่ซ่อนอยู่ข้างล่างไม่ต่างจากการทำ MRI ให้กับพื้นดินเมื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์ใหม่ในปี 2023 พวกเขาพบสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมีทางเดินและห้องต่างๆทอดยาวตลอดความยาวของโครงสร้างและสิ่งที่ทำให้นักวิจัยหยุดหายใจคือ
มี 3 ชั้นที่ชัดเจนซึ่งตรงกับที่พระคัมภีร์บอกว่าเรือโนอาห์มี 3 ชั้นพอดีในปี 2024 ทีมเก็บตัวอย่างดิน 88 จุดทั้งในและนอกโครงสร้างผลที่ได้คือดินภายในมีสารอินทรีย์มากกว่าด้านนอกถึง 3 เท่าและมีโพแทสเซียมสูงกว่า 38%แอนดรูว์ โจนส์หัวหน้าทีมอธิบายว่าถ้าเรือไม้ขนาดใหญ่ผุพังอยู่ที่นั่นเป็นเวลาหลายพันปีมันจะทิ้งรอยไว้ในดินแบบนี้พอดีแต่ฝ่ายคัดค้านก็มีเหตุผลที่ไม่ควรมองข้ามนิโคลัส เพอร์เซลนักประวัติศาสตร์โบราณจากออกซฟอร์ดตั้งคำถามว่าถ้าน้ำท่วมใหญ่เกิดขึ้นจริงในปี 2,800 ก่อนคริสตกาลแล้วทำไมอียิปต์และเมโสโปเตเมียถึงยังมีอารยธรรมต่อเนื่องโดยไม่สะดุดในช่วงเวลาเดียวกันบันทึกประวัติศาสตร์ของ2 อารยธรรมนั้นไม่มีช่องว่างใดๆเลยนักธรณีวิทยาตุรกีชื่อมูรัต อัฟจีระบุว่าโครงสร้างดูรูพินาน่าจะเป็นก้อนหินปูนขนาดใหญ่ที่เคลื่อนตัวลงมาจากไหล่เขาตามธรรมชาติและรูปทรงที่คล้ายเรือเป็นเพียงผลของการกัดเซาะตามกาลเวลาไม่ใช่ฝีมือมนุษย์และนักโบราณคดีจาก National Geographic บอกตรงๆว่านักวิชาการที่จริงจังไม่มีใครทำงานแบบนี้เพราะโบราณคดีคือวิทยาศาสตร์ไม่ใช่การตามหาสิ่งที่อยากให้เจอและตอนนี้เรื่องนี้อยู่ที่ไหนทีมของแอนดรูว์ โจนส์กำลังวางแผนเจาะสำรวจแกนดินในช่วงปี 2025 และ 2026 ถ้าพวกเขาพบเส้นใยไม้โบราณในระดับความลึกที่ถูกต้องประวัติศาสตร์อาจต้องเขียนใหม่ทั้งหมดแต่ถ้าไม่พบคำถามก็ยังคงอยู่ต่อไปว่าแล้วโครงสร้างนั้นคืออะไรกันแน่ไม่ว่าเรือโนอาห์จะมีอยู่จริงหรือไม่มีสิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ได้แล้วมนุษย์กว่า 200 วัฒนธรรมที่ไม่รู้จักกันต่างจำเรื่องราวเดียวกันได้เรื่องของน้ำที่กลืนกินโลกและชายคนหนึ่งที่สร้างเรือเพื่อรอดถ้าสิ่งนั้นไม่เคยเกิดขึ้นแล้วทำไมทุกคนถึงจำมันได้ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับจะได้ไม่พลาดแฟ้มลับที่เราจะเปิดในตอนต่อไปขอบคุณที่ดูจนจบครับแล้วเจอกันใหม่ที่ Unknown Files